ลูกเห็บครับพี่น้องเห็นเปล่าครับเนี่ยฝนตกครับตกหนักมากครับ ที่ขอนแก่นนะครับโอ้โหข้างในนี้ก็มีครับลูกเห็บตรงนั้นเลยเห็นข่าวนั่นครับโอ้โหนี่กล่องนี้เลยครับพี่น้องตกหนักมากครับลูกเห็บดูสิครับลูกเห็บครับลูกเห็บโอ้โหในป่านี้ก็มีครับฝนตกดูครับน้ำในทุ่งนามีแล้วครับตกหนักมากครับดูข้างในนะที่ขาวๆนั้นลูกเห็บทั้งนั้นนะครับนาโซเอาน้ำแข็งมีช่องเหล้าเปล่าตกหนักมากครับโอ้โหดูครับเฮ้ยดูไอมันออกดิดูไอมันออกมาดิไอความเย็นน่ะกำลังจะไหม้แล้วครับผมเรากินข้าวของเราก็เรียบร้อยครับวันเนี้ยโดนฝนยุบสถานที่ไปหมดแล้วยังไงนะหนาวอ่ะกำลังจะไหม้อีกรอบหนึ่งนะครับน่ากลัวมากดูครับหน้าบ้านเราเมื่อกี้กลับมาก็ตามท้องถนนนี่มีได้ลูกเห็บแล้วครับตกใส่หลังคาป้องแป้งป้องแป้งคืนนี้สงสัยจะจัดอีกรอบแล้วมั้งครับดูแล้วน่าจะหนักอยู่ก็ประมาณนี้ครับรายงานประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกอะเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูอีกครับ